ในขณะที่อารยธรรมมนุษย์ได้พัฒนาขึ้นในหลายพื้นที่ในโลกยุคโบราณแต่ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเกษตรกรรมสถาปัตยกรรมและระบบระเบียบทางสังคมก็ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมื่อหลายพันปีก่อนบนพื้นที่ตะวันออกกลางผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์อย่างเคลลี่แอนด์ไดมอนด์ได้กล่าวไว้ว่าเราได้เห็นเมืองครั้งแรกการเขียนครั้งแรกและเทคโนโลยีครั้งแรกมันมีต้นกำเนิดในเมโสโปเตเมียและในวันนี้อับดุลไททูบขอนำเสนอเมโสโปเตเมียแหล่งกำเนิดของอารยธรรมและระเบียบสังคมจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ชื่อของเมโสโปเตเมียเมโสโปเตเมียเป็นคำที่มาจากภาษากรีกโบราณหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำนั่นก็คือการกล่าวถึงแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสซึ่งเป็นแม่น้ำสองแห่งที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ภายในพรมแดนของประเทศอิรักในปัจจุบันและในส่วนอื่นๆของแม่น้ำก็ยังอยู่ในซีเรียตุรกีและอิหร่านอีกด้วย 2. ภูมิศาสตร์เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งการมีแม่น้ำสายสำคัญโอบล้อมเอาไว้เป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่เมโสโปเตเมียจะพัฒนาสังคมและสร้างนวัตกรรมที่ซับซ้อนขึ้นได้อย่างเช่นการเขียนการสร้างสถาปัตยกรรมและระบบข้าราชการเนื่องจากแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสทำให้พื้นที่โดยรอบมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะสำหรับการปลูกพืชเป็นอาหารนั่นก็ทำให้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้มนุษย์ดำรงอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นการปฏิวัติจากยุคหินใหม่มาสู่สิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติทางการเกษตรนักวิชาการได้กล่าวไว้ว่าการปฏิวัติได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์บนโลกนี้แต่กระบวนการนี้เริ่มต้นขึ้นที่เมโสโปเตเมียการที่ผู้คนได้ทำการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เองนั้นก็ทำให้พวกเขาสามารถอยู่ในที่เดียวโดยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆและพวกเขาก็ได้เรียนรู้ในการสร้างหมู่บ้านถาวรขึ้นมาได้และในที่สุดการตั้งถิ่นฐานเล็กๆเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นเป็นเมืองในยุคแรกๆซึ่งมีลักษณะของความเป็นอารยธรรมเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นของประชากรการสร้างสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่การสื่อสารที่เติบโตการแบ่งงานที่ชัดเจนและการเกิดขึ้นของสังคมและเศรษฐกิจที่หลากหลายแต่การเกิดขึ้นของอารยธรรมในเมโสโปเตเมียก็ได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยอื่นๆอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติซึ่งทำให้คนที่อยู่อาศัยในภูมิภาคแห่งนี้ต้องจัดระเบียบมากขึ้นเพื่อรับมือกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ 3. หล่อเลี้ยงอารยธรรมด้วยธรรมชาติเอเวเรคิวโลรองศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโกและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์เมโสโปเตเมียโบราณได้อธิบายไว้ว่าอารยธรรมไม่ได้ถูกพัฒนาในลักษณะเดียวกันทั่วทั้งภูมิภาคสังคมเมืองพัฒนาได้อย่างอิสระทั้งในเมโสโปเตเมียตอนล่างซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งของอารยธรรมซูเมอร์มาก่อนและเมโสโปเตเมียตอนบนซึ่งก็คืออิรักตอนเหนือกับซีเรียฝั่งตะวันตกในปัจจุบันปัจจัยหนึ่งสิ่งที่ทำให้อารยธรรมเกิดการพัฒนาขึ้นในพื้นที่ทั้งสองแห่งนี้ก็คือสภาพภูมิอากาศของเมโสโปเตเมียมีคำอธิบายว่าเมื่อ 6,000 ถึง 7,000 ปีก่อนพื้นที่แห่งนี้จะมีความชื้นมากกว่าพื้นที่ของตะวันออกกลางที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเรคิวโลยังอธิบายอีกว่าเมืองแรกทางตอนใต้ของเมโสโปเตเมียเกิดขึ้นบนริมฝั่งของบึงขนาดใหญ่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมายสำหรับการก่อสร้างและการหาอาหารพวกเขามีแหล่งน้ำเข้าถึงจึงง่ายต่อการทำชลประทานขนาดเล็กที่ดูแลจัดการได้ในท้องถิ่นโดยไม่ต้องการดูแลแบบโครงสร้างขนาดใหญ่นอกจากนี้เรคิวโลยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าบึงแห่งนี้มีเส้นทางที่เชื่อมโยงกับเส้นทางเดินเรือในอ่าวเปอร์เซียซึ่งทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้สามารถพัฒนาด้านการค้าทางไกลกับที่อื่นได้ในที่สุดในส่วนของเมโสโปเตเมียตอนบนปริมาณน้ำฝนมีเพียงพอตลอดทั้งปีซึ่งก็ทำให้เกษตรกรไม่ต้องทำการชลประทานมากนักตามรายงานของเรคิวโลกล่าวว่าพวกเขายังสามารถเข้าถึงภูเขาและป่าซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถออกล่าสัตว์และตัดต้นไม้เพื่อนำมาทำสิ่งปลูกสร้างได้อีกทั้งพื้นที่ของพวกเขานั้นยังมีเส้นทางที่สามารถเดินไปยังที่ต่างๆทางตอนเหนือของภูเขาซึ่งนำพวกเขาไปหาวัสดุต่างๆเช่นหินออฟซิเดียนซึ่งเป็นหินประเภทหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ทำเครื่องประดับหรือทำเครื่องมือสำคัญได้อีกด้วย 4. การปฏิวัติสิ่งเก่าสู่การพัฒนารอบด้าน
พิพิธภัณฑ์บิตริชมิวเซียมระบุว่าพืชผลหลักของชาวนาในเมโสโปเตเมียยุคแรกนั้นก็คือข้าวบาเล่และข้าวสาลีอีกทั้งพวกเขายังทำการสร้างสวนในร่มด้วยการใช้ใบที่ปกคลุมจากต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ทำให้พวกเขาทำการปลูกพืชผลได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงถั่วลันเตาถั่วเลนทิวแตงกวาผักกาดและกระเทียมในขณะเดียวกันก็ยังปลูกต้นไม้อย่างเช่นองุ่นแอปเปิลเมลอนและมะเดื่อนอกจากนี้พวกเขายังรีดนมแกะแพะและวัวเพื่อนำมาทำเป็นเนยและยังสามารถนำไปฆ่าเพื่อเอาเนื้อมาเป็นอาหารได้อีกด้วยท้ายที่สุดการปฏิวัติทางการเกษตรในเมโสโปเตเมียก็นำไปสู่ก้าวต่อไปที่สำคัญของความเจริญก้าวหน้านั่นก็คือการปฏิวัติในเมืองเมื่อประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ปีก่อนหมู่บ้านต่างๆในอารยธรรมซูเมเรียนโบราณได้รับการพัฒนาเป็นเมืองโดยชุมชนที่เก่าแก่และโดดเด่นที่สุดก็คืออูรุกเป็นชุมชนที่มีกำแพงล้อมรอบซึ่งมีประชากรประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คนชาวซูเมเรียนได้พัฒนาระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดเช่นเดียวกับศิลปะสถาปัตยกรรมและระบบราชการที่มีความซับซ้อนเพื่อดูแลการเกษตรการค้าและกิจกรรมทางศาสนาอารยธรรมของซูเมเรียนยังกลายเป็นแหล่งรวมของนวัตกรรมต่างๆเนื่องจากชาวซูเมเรียนนำสิ่งประดิษฐ์จากยุคโบราณอื่นๆมาพัฒนาขึ้นใหม่ตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาไปจนถึงการทอผ้าและยังค้นพบวิธีการทำสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในระดับอุตสาหกรรมอีกด้วยในขณะเดียวกันทางตอนบนของเมโสโปเตเมียก็ได้มีการพัฒนาเขตเมืองของตนเองเช่นเทเพเกราราที่ซึ่งนักวิชาการได้ค้นพบวิหารที่สร้างจากอิฐโดยมีช่องลมและเสาที่ดูสลับซับซ้อนและนอกจากนี้ก็ยังได้ค้นพบหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของอารยธรรมแห่งนี้เช่นกัน 5. การเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่ออารยธรรมเมโสโปเตเมียตามรายงานของเรคิวโลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจจะมีบทบาทในการพัฒนาอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมื่อ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลเขาได้อธิบายว่าภูมิอากาศค่อยๆแห้งแล้งมากขึ้นและการไหลของแม่น้ำก็เริ่มคาดเดาไม่ได้ในเมโสโปเตเมียตอนล่างแม่น้ำก็เริ่มอยู่ห่างจากแผ่นดินจึงจำเป็นต้องได้รับการชลประทานต้องมีการเพิ่มงานและอาจต้องร่วมมือกันมากขึ้นเนื่องจากพวกเขาต้องทำงานหนักขึ้นและมีระบบระเบียบที่มากขึ้นเพื่อเอาชีวิตรอดชาวเมโสโปเตเมียจึงค่อยๆพัฒนาระบบการปกครองที่มีความซับซ้อนให้มากกว่าเก่าตามที่เรคิวโลได้อธิบายไว้ว่าระบบข้าราชการได้เริ่มต้นขึ้นครั้งแรกเพื่อการจัดการกับผลผลิตและบุคลากรของวัดในเมืองใกล้แม่น้ำจนในที่สุดระบบนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับราชวงศ์ด้วยเหตุผลของการเคารพต่อเหล่าทวยเทพแต่ก็ยังคงใช้ระบบข้าราชการเพื่อทำสิ่งต่างๆให้แก่อารยธรรมทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างทางสังคมที่ชนชั้นสูงเป็นผู้บังคับบัญชาต่อชนชั้นแรงงานโดยการจัดหาอาหารและการกำหนดค่าจ้างเป็นการตอบแทนในทางตรงกันข้ามในเมโสโปเตเมียตอนบนผู้คนรับมือกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งด้วยการปฏิบัติในทิศทางตรงกันข้ามเรคิวโลอธิบายว่าองค์กรทางสังคมในเมโสโปเตเมียตอนบนนั้นจะมีความซับซ้อนน้อยกว่าโดยการที่พวกเขาอาศัยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในชุมชนของพวกเขาเองอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วอารยธรรมเมโสโปเตเมียก็ได้เกี่ยวเนื่องกับการเกิดขึ้นของจักรวรรดิต่างๆอย่างเช่นอัคคาดและบาบิโลเนียซึ่งบาบิโลเนียเองก็เป็นเมืองหลวงของบาบิโลนและได้กลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดและก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกยุคโบราณครับ